สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราจะมารีวิว Gucci Collection นะคะก็ถ้ากล้องสั่นก็ต้องขออภัยนะคะแล้วก็ขอแจ้งก่อนนะคะคือเราลบคลิปไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปแจกใหม่อีกทีนึงนะคะก็ต้องขออภัยจริงๆนะอันนี้จะเป็นพีชนะเป็นมินิหมีคูมานะตัวนี้เป็นเค้กส้มนะอันนี้จะมีอยู่2แบบนะคะจะเป็นเค้กส้มกับเค้กช็อกโกแลตเนาะก็อันนี้จะเป็นช็อกโกแลตนะเป็นมินิปังปอนหน้าปอมปูลินนะคะมินิกู้อะไรนะคะตัวนี้อันนี้จะเป็นมินิซาลาเปานะคะเป็นซาลาเปาสีเหลืองนะตัวนี้เรามีอยู่3ชิ้นจะเป็นซาลาเปาสีเหลืองให้ต่อแล้วก็เป็นมัชเมลโล่หรือเต้าหู้จะเป็นเต้าหู้เป็นมินิปลาทายากินะมินิแพนเค้กหน้าปอมปูลินนะจะเป็นของเจมินิปังปอนหน้ามันมีรสดีค่ะตอนนี้ยังเหลืออยู่นะคะตอนนี้เราขายเนาะ15 บาทอันนี้จะเป็นแพนด้าบันไม่ใช่ขอบันเป็นชินนามอนบันสีฟ้าอันนี้เป็นขวดนมนะคะเป็นสีฟ้าเป็นปังอบนะเป็นเต่าจัมโบ้นะเป็นชมพูค่ะอันนี้จะเป็นฟันนะเป็นเค้กโรโทรินะเป็นแอปเปิ้ลไม่แท้นะคะนี่ต้นมีก้านเลยนะน่าจะลงอยู่นะอันนี้เป็นแอปเปิ้ลโดนกัดของแท้ของซากุอิเลยตรงนี้จะเป็นลายเส้นนะคะถ้าต้องไม่โฟกัสเขาเลยนะอันนี้เป็นไอติมจัมโบ้นะคะอิตาเลียนเบสสีชมพูนะจัมโบ้เป็นหน้าบันเป็นซาลาเปากูเดทามัสนะเป็นสตรอเบอรี่ไซส์จัมโบ้อันนี้จะเป็นไอติมถ้วยฟูนะคะเป็นแพนเค้กคาปิบาซาเป็นเฟรนช์ฟรายของซันพิทอีแลนด์จะมีลายเส้นอยู่ตรงนี้มันดูไม่ค่อยเห็นเนาะอันนี้เป็นลายเส้นของตัวแอปเปิลนะคะเมื่อกี้มองไม่ค่อยเห็นเนาะคือที่เราให้ดูให้ชัดเพราะว่าจะมีคนบอกว่าโกหกนะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องของเราด้วยนะคะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย